นข่าวชาวเหนือและอีสานเป็นอย่างไรกันบ้างครับอิทธิพลของพายุโพดุลที่พัดกระหน่ำเข้ามาหนักเลยทีเดียวนะครับใครที่ติดตามสถานการณ์น้ำจะเป็นห่วงน้องๆจากโรงเรียนที่โรงเรียนอนุบาลโพนทองเมื่อวานนี้น้องๆติดอยู่ในโรงเรียนและนี่เป็นภาพการอพยพเด็กๆออกมานะครับตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วครับจริงๆในโรงเรียนเนี่ยมี1,000 กว่าคนเลยนะฮะที่เป็นเด็กนักเรียนแต่หลังจากที่น้ำเริ่มเข้ามาเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งสามารถออกมาได้ก่อนในช่วงต้นแต่ปรากฏมีเด็กติดอยู่ในโรงเรียนมากกว่า500 คนครูอีกกว่า100 คนขึ้นเรือกันออกมาได้แล้วเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับก็มีเจ้าหน้าที่และก็ทหารเข้าไปช่วยกันอพยพเด็กๆออกมาพร้อมกับพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนที่เข้าไปช่วยด้วยพอออกมาได้ก็มาขึ้นรถ GMC ของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับจากมณฑลทหารบกที่ 27แล้วก็ออกจากโรงเรียนกันมาได้อย่างปลอดภัยนี่คือช่วงของการลำเลียงเด็กๆคุณผู้ชมจะเห็นนะครับคือเด็กเนี่ยติดอยู่ในอาคารเรียนโรยตัวตามเชือกออกมาก่อนเดินออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นมีเรือไปรับขึ้นเรือเสร็จแล้วก็ไปต่อรถแล้วก็ถึงมือผู้ปกครองทุกคนปลอดภัยครับสถานการณ์ที่โรงเรียนอนุบาลโพนทองเมื่อวานนี้เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมฮะน้ำจากลำน้ำยังเนี่ยล้นพนังเข้ามาท่วมในพื้นที่ตอนที่น้ำเข้ามาท่วมเนี่ยมีชาวบ้านใช้วิธีการไลฟ์บอกสถานการณ์งานของรถทหารได้นะครับมาเอาเด็กน้อยออกจากโรงเรียนก่อนครับตอนนี้ครับก่อนที่ค่ำนะครับอย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยนี่แล้วว่าผมมาอย่าเฝ้าขนใหญ่รอรถดีกว่านะครับดีปลอดภัยกว่านะครับดีปลอดภัยกว่าพ่อก็อยากเอาลูกหลานกลับบ้านแล้วผมมาอาจารย์ระวังนี่แหละครับนะครับต้องร้อยตัวไหมครับนะครับลูกน้อยต้องร้อยตัวแข็งแรงเติบนะครับอาจารย์ก็ไอ้ครอบครัวก็ตัวเพราะต้องเป็นห่วงลูกหลานแล้วครับตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ในห้องนะครับคือพอเราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ตกใจมากนะครับเพราะว่าน้ำแรงมากเป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายหลังจากที่มีการขอความช่วยเหลือบอกมีเด็กติดอยู่ช่วยส่งคนเข้าไปช่วยหน่อยเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเรื่องเด่นเย็นนี้ก็ได้โฟนอินไปคุยกับผอ.ถึงสถานการณ์แล้วผอ.ก็รายงานว่ายังมีเด็กติดอยู่นะครับ500 กว่าคนนะครับจนกระทั่งมาช่วงเย็นก็สามารถเอาเด็กๆทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะที่101นั้นนอกจากโรงเรียนอนุบาลโพนทองแล้วเรือนจำครับเรือนจำจังหวัด101น้ำท่วมสูงกว่า70 เซนติเมตรต้องมีการอพยพผู้ต้องขังขึ้นชั้น2ห้องน้ำส้วมใช้การไม่ได้เลยนี่คือเป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้101ยังมีอีกจุดหนึ่งน่าเป็นห่วงคือพนังกั้นน้ำของลำน้ำยังที่อำเภอเสรภูมินะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทหารต้องบรรจุกระสอบทรายเพื่อทำพนังกั้นน้ำเสริมเข้าไปเพราะเกรงกันว่าระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจะส่งผลทำให้พนังกั้นน้ำอาจจะพังหรือไม่ก็เลยต้องมีการเสริมกระสอบทรายกันตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นี่ฮะ101หนักจริงๆสำหรับปีนี้ชาวบ้านที่101ช่วยกันแจ้งข่าวบอกกล่าวผ่านทางหน้าจอของเราก็ได้ครับอุบลราชธานีก็หนักค่ะเจอน้ำป่าหลากลงมาจากภูขามที่เขตอำเภอกุดข้าวปุ้นท่วมทั้งที่นาทั้งบ้านเรือนฝนตกตลอดวันเลยนะคะชาวบ้านกว่า300 ครัวเรือนลำบากค่ะเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน3 หมู่บ้านถูกตัดขาดน้ำท่วมถนนเนี่ยบางจุดสูงเกือบ2 เมตรก็มีโดยเฉพาะบ้านนาตาเหนือนอกจากนี้มีถนนซุดด้วยนะคะเป็นตรงใกล้คอสะพานลำเซบกค่ะซุดตัวลงไปหลายเมตรเลยตอนนี้ต้องใช้วิธีเสริมดินแล้วก็ทำทางเบี่ยงตามลำดับเอาบิ๊กแบ็กไปวางตรงใต้คอสะพานไม่ให้ผิวถนนมันซุดลงไปมากกว่านี้สาเหตุก็ฝนตกลงมายาวนานค่ะแล้วก็ปริมาณน้ำในลำเซบกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็เลยไปกัดเซาะส่วนหลายพื้นที่ไฟดับตามมาด้วยนะคะ60 หมู่บ้านเกือบ1,000 ครัวเรือนที่อำเภอเขมราชและอำเภอนาตาลตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้เจอไฟดับค่ะโรงเรียนหยุดเรียนกัน6 โรงเรียนนะคะเนื่องจากว่าน้ำท่วมไป6 โรงที่หนักๆเนี่ยก็คือโรงเรียนบ้านม่วงเท่าได้รับความเสียหายมากที่สุดเลยน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ลำน้ำในห้วยสาขาข้างๆโรงเรียนล้นก็เลยเข้าไปท่วมโรงเรียนค่ะขอนแก่นภาพเมื่อช่วงเช้า8 โมงครึ่งนะครับที่ชุมชนโนนสว่างอำเภอบ้านไผ่ชาวบ้านนับพันคนยืนออกันอยู่บนถนนนะครับ
รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะน้ำถูกท่วมเข้าไปในพื้นที่ของพวกเขาในบ้านเรือนตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้บางจุดน้ำสูงกว่า 3 เมตรและกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากนะครับอีกจุดหนึ่งของขอนแก่นที่น้ำท่วมหนักก็คือเขตเทศบาลใกล้กับคุ้มสันเจ้าและชุมชนโนนสว่างครับตรงนั้น1,000 กว่าครัวเรือนนอกจากนี้ที่อำเภอแวงใหญ่50 หลังคาเรือนนะครับต้องมีการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ล้มหลาย10 ต้นโนนศิลาครับต้นตะขบที่ถูกแรงพายุล้มทับกับรถยนต์ที่จอดไว้บริเวณข้างบ้านนะครับของคุณปราณีตอายุ62 ปีได้รับความเสียหายเสาหอกระจายข่าวก็ถูกแรงลมล้มพัดนี่ฮะเคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับขอนแก่นที่อำเภอพลเนี่ยน้ำตรงช่วงทางลอดใต้ทางรถไฟท่วมทำให้รถสัญจรไปมาไม่ได้ปรากฏชาวบ้านครับจับปลาเลยเอาแหไปหว่านฮะแล้วจับปลาตรงทางรอดใต้กับทางรถไฟจับปลากันได้เยอะเลยนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกนะครับว่าน้ำที่ตกฝนที่ตกลงมาทำให้น้ำไหลเข้าสู่เขื่อนอุบลรัฐมากถึงวันละ5 ล้านลูกบาศก์เมตรครับถึงแม้จะมีจำนวนน้ำที่ไหลเข้ามากแต่ว่าก่อนหน้านี้แล้งจัดระดับน้ำมันติดลบอยู่ปรากฏพอเทียบกันแล้วมันก็ยังอยู่ในช่วงที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนเดิมถึงแม้ระดับน้ำจะเข้าเขื่อนอุบลรัฐมากถึงวันละ5 ล้านลูกบาศก์เมตรก็ตามครับกาฬสินธุ์ค่ะจุดที่ความเสียหายเยอะๆอยู่อำเภอหนองกรุงศรีนะคะมี2 หมู่บ้านคือบ้านโนนศิลากับบ้านสะอาดนาดีเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายด้วยค่ะแล้วก็เร่งไปให้ความช่วยเหลือเนื่องจากทั้งอำเภอไฟดับนะคะแล้วก็เร่งไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายด้วยนอกจากนี้อ่างเก็บน้ำห้วยศรีทนค่ะจุดนี้น้ำล้นท่วมถนนสายกาฬสินธุ์สหัสขันธ์การจราจรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยรถเล็กไปไม่ได้นะคะเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้วิธีเอารถมายกแบรีเออร์ปิดเส้นทางไว้แล้วก็ขอความช่วยเหลือไม่ให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเตือนประชาชนยกของขึ้นที่สูงค่ะที่โคราชครับอำเภอบัวใหญ่น้ำท่วมจะเป็นลักษณะน้ำท่วมรอระบายนะครับสูงกว่า30 เซนติเมตรโรงเรียนในเขตเทศบาลบัวใหญ่ทั้งหมดประกาศหยุดเรียนตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลสงครามก็มีน้ำท่วมสูงโรงเรียนพิมายวิทยาน้ำก็ขังเช่นเดียวกันอีกจุดหนึ่งคือที่บ้านโนนมะเกลือในอำเภอคงปรากฏว่าน้ำไหลลงไปในจุดที่เป็นอุโมงค์นะครับทำให้การสัญจรนั้นไม่สามารถจะสัญจรไปมาได้ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าอีตรงทางลอดนี้แหละเป็นต้นเหตุเพราะมันขวางทางน้ำทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าในพื้นที่ด้วยครับน้ำดูดน้ำไม่ทันครับน้ำมันดูดไม่ทันที่นี่ปกตินี่ตอนยังไม่สร้างอุโมงค์น้ำมันจะไหลตามทางรถไฟมันจะไหลสะดวกนะครับเนาะพอมาสร้างอุโมงค์ปั๊บมันจะไปกีดขวางทางน้ำพอมันจะสร้างร่องน้ำเขาก็ไม่สร้างสักทีที่นี่น้ำก็ไหลทะลักเข้าหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านต้องเดือดร้อนแบบนี้นะครับอยากให้ทางรถไฟนี่แก้ปัญหาสักหน่อยนึงเพราะชาวบ้านจะเดือดร้อนนะครับชาวบ้านบอกว่าร้องไปหลายรอบแล้วไม่เคยมีใครมาแก้ไขตรงนี้สักทีเพราะมันขวางทางน้ำสุดท้ายให้เห็นกันจะๆแบบนี้เลยว่าปัญหามันเกิดเพราะทางลอดตรงนี้นั่นเองส่วนที่สกลนครค่ะจุดที่ฝนตกหนักที่สุดเขาบอกอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณและที่สำคัญลมแรงมากลมพายุพัดบ้านเสียหายไป60 หลังคาเรือนหลังคานี่ปลิวกระจายหายไปเลยนะคะมีบ้านของคุณสังวานบอกต้องหนีตายเลยเพราะว่าตอนที่เกิดขึ้นเนี่ยลมหมุนจนบ้านสั่นสะเทือนและตอนหนีเนี่ยหกล้มลื่นล้มได้รับบาดเจ็บด้วยส่วนชาวบ้านอื่นๆก็โดนลมหมุนเหมือนกันต้องไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้านพายุพัดแรงมากนานประมาณ10 นาทีอำนาจเจริญนี่นับว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่ในรอบ10 ปีเลยค่ะในขณะที่น้ำในอ่างเก็บน้ำชลประทานพุทธอุทยานตอนนี้มันเกินพิกัดแล้วไหลทะลักล้นสปิลเวย์บ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะถึงแม้ว่าดินเขื่อนพุทธอุทยานจะเหลืออยู่อีกประมาณ 3-4 เมตร
ก็จะล้นอ่างแต่เป็นไปได้ยากเพราะว่ามีสปิลเวย์ระบายน้ำนะคะประชาชนมั่นใจได้อย่าไปเชื่อข่าวลือค่ะท่านผู้ว่าย้ำมา มหาสารคามนี่สั่งอพยพด่วนเลยเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปที่บ้านโนนเพชรหมู่ 14 ค่ะมวลน้ำท่วมหมู่บ้านตั้งแต่ตี 2คือช่วงเวลาคนกำลังหลับสบายอะค่ะแล้วอยู่ๆน้ำก็มาขนของไม่ทันบ้านเรือนราษฎรกว่า100 หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนน้ำลึกสุดเขาบอกประมาณ1 เมตร ทั้งหมดนี้ที่เราเล่าตั้งแต่ต้นรายการจะเป็นภาพรวมของพื้นที่ภาคอีสานนะครับ อิทธิพลของพายุโพดุลเนี่ยจะส่งผลกระทบ2 ภาคหลักๆ ก็คืออีสานกับเหนือ ขึ้นเหนือไปที่พิษณุโลกครับคุณผู้ชมฮะเวลาที่ฝนตกหนักน้ำพัดพาถ้าหากว่าจะต้องขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังมีรถตกลงไปในคูข้างทางครับเกาะไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะน้ำเนี่ยสูงกว่า2 เมตรนะครับที่ตำบลไซย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกรถตกลงไป2 คันปรากฏว่ามีทั้งหมดเนี่ย6 คนเจ้าหน้าที่ไปถึงตัดสินใจไปช่วยคันแรกก่อนเพราะแม่นั่งกอดลูก4 ขวบอยู่ในรถนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยคุณแม่กับเด็กออกมาก่อนหลังจากนั้นก็ช่วยที่เหลืออีก4 คนออกมารวมเป็นทั้งหมด6 คนปลอดภัยแต่ว่ารถจมน้ำคือทำไมรถถึงจมทั้ง2 คันเนี่ยพยายามจะฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยคนในบ้านจะเอาคนในบ้านออกแต่ปรากฏพอขับเข้าไปปุ๊บน้ำแรงพัดตกข้างทางจมทั้งคันเลยนะฮะห่างไปอีกประมาณ5 กิโลเมตรจากจุดนี้มีอีกคันหนึ่งคุณผู้ชมฮะอีกคันหนึ่งก็ตกลงไปเหมือนกันปรากฏว่าชาวบ้านปลอดภัยนี่ฮะขึ้นมาได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยสรุปของพิษณุโลกเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บนะครับแต่นี่ตกอกตกใจมากนะฮะเหมือนกันเลยนะครับคือจะเข้าไปช่วยคนที่บ้านแต่ไปไม่ถึงเพราะว่ารถฝ่ากระแสน้ำออกไปไม่ไหวนี่ฮะเจ้าตัวล้มทั้งยืนเลยตกใจด้วยแล้วก็นั่งอยู่ในรถด้วยแต่สุดท้ายก็ออกมาได้นะครับล่าสุดสถานการณ์เช้าวันนี้ที่พิษณุโลกผู้สื่อข่าวรายงานนะครับอำเภอนครไทยวังทองชาติตรการระดับน้ำในลำน้ำสายสำคัญยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะลำน้ำเข็กนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ก็มีมวลน้ำจำนวนมากครับใช่ค่ะเพชรบูรณ์นะคะฝนตกหนักแล้วน้ำป่าหลากท่วมถนน10 สายอัมพาตค่ะหลากเข้าไปท่วมถนนสายวังโป่งวังกระดาษโดยเฉพาะมีบ้านหลังหนึ่งถูกน้ำป่าจากเทือกเขาโพหลากเข้าท่วมบ้าน3 รอบเลยทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็นน้ำเนี่ยสูงเกือบ1 เมตรข้าวของเสียหายหมดเลยนะคะย้ำหลักกิโลเมตรที่ 3-4 น้ำป่าจากเทือกเขาได้ท่วมรถทุกชนิดผ่านไม่ได้แล้วค่ะครับแฟนข่าวส่งรายงานเข้ามานะครับบอกว่าตอนนี้พนังกั้นน้ำที่ลำน้ำยังขาดแล้วน้ำไหลเข้าอำเภอเสรภูมิจังหวัด101แล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วยรายงานสถานการณ์ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือไม่อย่างไรพนังกั้นน้ำลำน้ำยังนะครับในอำเภอเสรภูมิขาดแล้วนะฮะสถานการณ์เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนักข่าวรายงานว่าต้องมีการอพยพคนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำขึ้นมาพนังลำน้ำยังจุดประตูระบายน้ำบ้านบากในตำบลวังหลวงขาดครับทำให้ไหลเข้าสู่พื้นที่การเกษตรซึ่งจุดที่ขาดเนี่ยจะไหลลงสู่บึงเกลือ2 จุดด้วยนะฮะถนนเสรภูมิคำโพนสูงจุดสะพานบ้านบากน้ำได้ไหลผ่านถนนนะครับทำให้รถสัญจรแทบจะไม่ได้แล้วเพราะกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังแล้วนะครับขณะนี้ได้มีน้ำไหลล้นข้ามหรือว่าโอเวอร์ท็อปพนังกั้นน้ำยังของอำเภอเสรภูมิตอนนี้หนักแล้วนะครับลำน้ำยังขาดนะครับยังไงก็ตามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ขอให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยถ้าต้องการความช่วยเหลือใช้หน้าจอของเราได้เดี๋ยวเราช่วยประสานให้นะครับส่วนมุกดาหารค่ะมีจุดที่เป็นสวนสุขภาพของทางเทศบาลตอนนี้ต้องจมอยู่ใต้น้ำแล้วจุดเนี้ยชาวบ้านเขามีการเลี้ยงปลากันพอชาวบ้านรู้ข่าวนี้มากันใหญ่เลยค่ะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เอาอุปกรณ์หาปลามาหวานแหจับปลากันกลางถนนเลยค่ะจับได้เยอะด้วยบางคนบอกส่วนมากก็จับแล้วกลับไปปรุงอาหารที่บ้านแต่ถ้าเหลือเดี๋ยวจะเอาไปขายทำรายได้ค่ะล่าสุดกรมอุตุ